ช้าของวันที่ฟ้าเปิดกว้างลมเย็นพัดกลิ่นดอกไม้จางๆลอยมาแตะจมูกเสียงนกร้องคลอกับเสียงเครื่องดนตรีที่กำลังถูกตั้งค่าหน้าเวทีไม้กลางลานสนามหญ้างานเทศกาลดนตรีที่จัดขึ้นครั้งนี้มีชื่อว่าเสียงของเราเป็นเทศกาลเล็กๆที่เกิดจากหัวใจของพิมพ์และมะปรางพิมพ์ยืนอยู่หน้าเวทีมองดูทีมงานที่กำลังช่วยกันขนลำโพงและจัดแสงไฟใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มบางๆผสมความตื่นเต้นมะปรางเดินเข้ามาพร้อมแก้วน้ำเย็นยื่นให้พิมพ์พร้อมรอยยิ้มสดใสพักก่อนนะคะเดี๋ยวพี่จะหมดแรงก่อนเริ่มงานพิมพ์รับแก้วมาดื่มก่อนจะเอ่ยไม่คิดเลยว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้จริงๆมะปรางยิ้มพลางพยักหน้าหนูเชื่อเสมอค่ะว่าความฝันของพี่จะไม่ใช่แค่ฝันเพราะวันนี้มันเป็นจริงแล้วหลังจากเรื่องราวการจัดงานเทศกาลถูกเผยแพร่ออกไปกลุ่มเพื่อนนักดนตรีที่เคยทำงานกับพิมพ์ต่างติดต่อกลับมาแสดงความยินดีหลายคนเสนอจะมาเล่นดนตรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเธอกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของพวกเราเลยนะพิมพ์แพรเพื่อนสนิทของพิมพ์ที่เคยอยู่ในวงเดียวกันเอ่ยขึ้นขณะช่วยเช็คเสียงกีตาร์บนเวทีพิมพ์หัวเราะฉันแค่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าดนตรีไม่ใช่แค่เสียงเพลงแต่มันคือสิ่งที่เชื่อมใจคนเข้าด้วยกันแพรยกนิ้วโป้งให้ก่อนจะหยิบกีตาร์ขึ้นมาเตรียมซ้อมท่อนเปิดงานเทศกาลเสียงของเราเริ่มต้นขึ้นพร้อมเสียงกีตาร์อะคูสติกและเสียงปรบมือของผู้ชมมากมายที่มารวมตัวกันบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสนุกและเสียงหัวเราะทุกมุมของงานประดับไปด้วยธงสีรุ้งและดอกไม้ที่ชาวบ้านช่วยกันจัดเมื่อถึงช่วงบ่ายมะปรางก้าวขึ้นเวทีพร้อมกีตาร์ตัวเล็กของเธอยิ้มให้ผู้ชมก่อนจะพูดเสียงใสผ่านไมโครโฟนสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่นี่เพราะเราเชื่อในสิ่งเดียวกันความรักและความหลากหลายที่สวยงามในแบบของมันเสียงปรบมือดังขึ้นหนูไม่เคยคิดว่าชีวิตของหนูจะมีวันนี้วันที่หนูสามารถบอกได้เต็มปากว่าความรักของหนูไม่ใช่ความผิดหนูขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันสร้างพื้นที่นี้ให้เป็นจุดเริ่มต้นของการยอมรับมะปรางเริ่มบรรเลงเพลงที่เธอแต่งขึ้นใหม่เราคือเสียงเดียวกันทำนองเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหวังเสียงกีตาร์โปร่งไหลไปตามสายลมเสียงร้องของมะปรางดังชัดและจริงใจในวันที่ฟ้ายังมืดมนแต่เศร้าตัวเองด้วยความเงียบงันคำพูดของคนเคยทำให้กลัวแต่หัวใจเรายังฝันต่อไปไม่มีใครลบแสงดาวจากฟ้าไม่มีใครลบความจริงจากใจเราแม้เสียงของเราเคยเงียบงันแต่วันนี้เสียงนั้นจะก้องไปไกลเราคือใครในสำคัญแค่เรารักได้ด้วยใจที่จริงเราจะยืนด้วยกันเป็นเสียงเดียวกันในวันที่ลมเปลี่ยนทิศทางเรายังเดินไปด้วยกันไม่หวั่นไหวความรักที่แท้ไม่ต้องซ่อนเร้นขอแค่เราเชื่อมั่นในหัวใจไม่มีใครลบแสงดาวจากฟ้าไม่มีใครลบความจริงจากใจเราแม้เสียงของเราเคยเงียบงันแต่วันนี้เสียงนั้นจะก้องไปไกลเราคือใครไม่สำคัญแค่เรารักได้ด้วยใจที่จริงเราจะยืนด้วยกันเป็นเสียงเดียวกัน
เสียงเพลงนี้ไม่ได้แค่ปลอบโยนแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนในงานขณะที่เสียงเพลงดังแผ่วเบาแม่เล็กของมะปรางเดินเข้ามายืนมองอยู่ห่างๆดวงตาของเธอสั่นไหวเมื่อเห็นลูกสาวยิ้มและหัวเราะบนเวทีเธอสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนหลังจากเพลงจบลงมะปรางก้าวลงจากเวทีเห็นแม่ยืนอยู่เธอชะงักไปชั่วขณะก่อนจะเดินเข้าไปหาแม่คะมะปรางพูดเสียงสั่นแม่เล็กมองลูกสาวด้วยน้ำตาคลอก่อนจะเอื้อมมือแตะไหล่เธอแม่ไม่เข้าใจทุกอย่างหรอกนะแต่แม่เห็นแล้วว่าลูกมีความสุขจริงๆน้ำตาไหลลงมาที่แก้มของมะปรางเธอโผล่เข้ากอดแม่แน่นราวกับปลดปล่อยความกังวลและความกดดันที่แบกไว้ทั้งหมดในช่วงเย็นพิมพ์ขึ้นเวทีพร้อมกีตาร์โปร่งเสียงปรบมือดังลั่นพิมพ์สูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดเราเคยคิดว่าความฝันของเราไม่มีวันเป็นจริงแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าความฝันไม่เคยหายไปมันแค่รอวันจะกลับมาในจังหวะที่เหมาะสมเธอเริ่มดีดกีตาร์ทำนองเพลงที่อบอุ่นดังขึ้นพร้อมเสียงของเธอที่นุ่มลึกมีวันที่ฟ้าเงียบงันทางที่เดินนั้นไม่มีแสงส่องน้ำตาเคยซ่อนอยู่ในยิ้มเหมือนว่าหัวใจหลงทางแต่แค่มีเสียงหนึ่งที่บอกฉันไว้ว่าเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ได้อยู่ลำพังในวันที่เราล้มเราอาจต้องการเพียงมือที่ยื่นมามือที่บอกว่าเธอไม่ต้องเดินคนเดียวเสียงเพลงของเธอยังมีความหมายแค่เธอเชื่อในหัวใจตัวเองอีกครั้งทุกบทเรียนที่ผ่านเข้ามาคือรอยแผลที่บอกให้รู้ว่าความเจ็บปวดนั้นเป็นเพียงทางผ่านไม่ใช่จุดสุดท้ายของชีวิตยังมีเสียงหนึ่งที่บอกเธอไว้เธอยังมีใครสักคนยืนอยู่ตรงนี้เสมอในวันที่เราล้มเราอาจต้องการเพียงมือที่ยืนหน้ามือที่บอกว่าเธอไม่ต้องเดินคนเดียวเสียงเพลงของเธอยังมีความหมายแค่เธอเชื่อในหัวใจตัวเองอีกครั้งแม้พายุจะโหมกระหน่ำแม้เส้นทางจะยาวไกลขอแค่มีใครสักคนเข้าใจจะกี่ครั้งเราก็จะลุกขึ้นไปได้อีกครั้งในวันที่เราล้มเราอาจต้องการเพียงมือที่ยื่นมามือที่บอกว่าเธอไม่ต้องเดินคนเดียวเสียงเพลงของเธอยังมีความหมายแค่เธอเชื่อในหัวใจตัวเองอีกครั้งเสมอแม้พายุจะโหมกระหน่ำแม้เส้นทางจะยาวไกลขอแค่มีใครสักคนเข้าใจจะกี่ครั้งเราก็จะลุกขึ้นไม่ได้อีกครั้งในพายุจะโหมกระหน่ำแม้เส้นทางจะยาวไกลขอแค่มีใครสักคนเข้าใจเสียงเพลงของพิมพ์ทำให้บรรยากาศในงานเงียบสงบทุกคนฟังอย่างตั้งใจแต่แม่เล็กก็ยิ้มเมื่อเห็นว่าลูกสาวของเธอยืนอยู่ข้างคนที่เธอรักอย่างมั่นใจงานเทศกาลครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจัดแสดงดนตรีธรรมดา
แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการยอมรับความหลากหลายทางเพศในชุมชนและที่สำคัญที่สุดมันคือการบอกให้ทุกคนรู้ว่าความรักในทุกรูปแบบควรได้รับการเคารพและยอมรับเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วลานแสดงดนตรีเมื่อบทเพลงสุดท้ายของพิมพ์จบลงแสงไฟบนเวทีสะท้อนรอยยิ้มของเธอที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจมาปรางยืนอยู่ข้างเวทีส่งยิ้มให้เธอด้วยความชื่นชมท่ามกลางฝูงชนที่ปรบมือและโบกมืออย่างร่าเริงมีใครบางคนยืนอยู่เงียบๆดวงตาคู่นั้นมองพิมพ์ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนแก้มยืนอยู่ตรงนั้นในชุดเรียบง่ายท่ามกลางเสียงเพลงและแสงไฟเธอเหมือนยืนอยู่ในโลกใบเล็กๆของตัวเองแก้มยืนมองพิมพ์ที่ยิ้มอยู่บนเวทีเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นใจในแววตาของพิมพ์ราวกับผู้หญิงที่เคยเจ็บปวดในอดีตได้สลัดพันธนาการทุกอย่างออกจากหัวใจแล้วเธอสวยที่สุดเวลาที่เป็นตัวเองแก้มพึมพำเบาๆในใจของเธอมีทั้งความสุขที่ได้เห็นพิมพ์ก้าวไปข้างหน้าและความเศร้าจางๆจากความทรงจำที่เคยล้มเหลวแก้มเดินเข้าไปใกล้พิมพ์ที่กำลังเก็บกีตาร์อยู่ในมุมหนึ่งของลานมะปรางยืนอยู่ห่างออกไปเพื่อให้พื้นที่แก่ทั้งสองคนพิมพ์แก้มเอ่ยขึ้นแผ่วเบาพิมพ์เงยหน้าขึ้นเห็นแก้มยืนอยู่ตรงหน้าเธอไม่ได้ตกใจเหมือนครั้งก่อนดวงตาของเธอสบกับดวงตาของแก้มด้วยความสงบแก้มยิ้มและพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มเธอมีความสุขมากเลยนะพิมพ์พยักหน้ารอยยิ้มบนใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความจริงใจใช่เรามีความสุขจริงๆแก้มถอนหายใจยาวก่อนจะพูดต่อเราอยากบอกเธอว่าเราดีใจที่ได้เห็นเธอแบบนี้พิมพ์มองหน้าแก้มรู้ดีว่าคำพูดของเธอนั้นมาจากใจจริงแก้มเธอเองก็ควรจะมีความสุขในแบบของเธอเหมือนกันพิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนชีวิตยังมีทางเดินอีกยาวไกลสำหรับเราขอแค่ไม่ยึดติดกับความผิดพลาดของเมื่อวานเราทุกคนก็มีสิทธิ์จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแก้มยิ้มน้ำตาคลอเบาๆแต่เป็นน้ำตาที่เกิดจากความรู้สึกโล่งใจเรารู้แล้วล่ะและตอนนี้เราอยากขอบคุณเธอไม่ใช่แค่เรื่องอดีตแต่เพราะเธอทำให้เราเชื่อว่าเราเองก็สมควรได้รับความสุขเหมือนกันแก้มมองดูพิมพ์ที่กำลังก้าวเดินไปกับมะปรางรอยยิ้มของพิมพ์เมื่ออยู่กับคนที่เธอรักในวันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่าความสุขของพิมพ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอดีตอีกต่อไปแก้มรู้สึกว่าความรักครั้งเก่าของเธอไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นฉันจะไม่ยึดติดกับความเสียใจอีกต่อไปแก้มพูดกับตัวเองก่อนจะก้าวเดินออกจากลานแสดงไปในขณะที่แสงไฟบนเวทีถูกดับลงเสียงลมที่พัดผ่านทุ่งนากลับฟังดูเหมือนเสียงเพลงเบาๆที่บรรเลงในหัวใจของทุกคนพิมพ์และมะปรางเดินกลับคาเฟ่ด้วยกันท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มของยามค่ำคืนแต่ความอบอุ่นในหัวใจของพวกเธอยังชัดเจนแก้มเดินออกจากงานด้วยหัวใจที่ปลดปล่อยจากความรู้สึกผิดเธอรู้แล้วว่าความสุขไม่ได้หมายถึงการครอบครองใครสักคนแต่คือการปล่อยวางและยอมรับเส้นทางของตัวเองค่ำคืนสุดท้ายของเทศกาลเสียงของเราท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับลมเย็นพัดผ่านลานแสดงที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟประดับราวดวงดาวนับพันเสียงหัวเราะและบทสนทนาแว่วอยู่รอบบริเวณผู้คนต่างยืนจับจองที่นั่งล้อมรอบเวทีไม้เล็กๆแห่งนี้บนเวทีมะปรางถือไมโครโฟนด้วยรอยยิ้มที่ประดับเต็มใบหน้าเธอกวาดตามองผู้ชมอย่างอบอุ่นก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงชัดใสค่ำคืนนี้พิเศษมากค่ะเพราะนอกจากจะเป็นคืนสุดท้ายของงานเทศกาลแล้วยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่พี่พิมพ์
ตั้งใจทำเพื่อทุกคน โดยเฉพาะคนที่อยู่ตรงนี้ เสียงฮือฮาของผู้ชมดังขึ้นเบาๆหลายคนตื่นเต้นที่จะได้ฟังเพลงสุดพิเศษ พิมพ์ก้าวขึ้นมาบนเวทีพร้อมกีตาร์โปร่งตัวเดิม เธอหันไปส่งยิ้มให้มะปรางที่ยืนอยู่ข้างๆทั้งสองสบตากันเหมือนกำลังพูดโดยไม่ต้องใช้คำพูด พิมพ์ปรับสายกีตาร์ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น บทเพลงนี้เราเขียนขึ้นจากความรู้สึกที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มีในชีวิตอีกครั้งมันเป็นเพลงที่อยากขอบคุณคนที่ทำให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอแต่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้ เสียงปรบมือดังขึ้นเบาๆก่อนที่ลานแสดงจะเงียบลงเมื่อพิมพ์เริ่มดีดสายกีตาร์ทำนองนุ่มลึกเริ่มบรรเลงราวกับเสียงลมที่พัดผ่านหัวใจทุกคนมีวันที่เคยล้มลงอ่อนแอชีวิตเคยเงียบงันจนใจแทบพังแต่แล้วเธอเดินเข้ามาทำให้ฟ้าสดใสในใจฉันอีกครั้งจะไม่ต้องพูดอะไรแค่ยิ้มให้ฉันก็เพียงพอแล้วเพราะเธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้มคือคำตอบของทุกความฝันไม่ต้องการสิ่งใดมากกว่านี้แค่มีเธออยู่ตรงนี้ฉันก็พอใจวันเธออยู่ตรงนี้ฉันก็พอใจมีวันที่เคยล้มและอ่อนแอชีวิตเคยเงียบงันจนใจแทบพังแต่แล้วเธอเดินเข้ามาทำให้ฟ้าสดใสในใจฉันอีกครั้งเธอไม่ต้องพูดอะไรแค่ยิ้มให้ฉันก็เพียงพอแล้วเพราะเธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้มคือคำตอบของทุกความฝันไม่ต้องการสิ่งใดมากกว่านี้แค่มีเธออยู่ตรงนี้ฉันก็พอใจเสียงของพิมพ์เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ส่งตรงจากหัวใจมะปรางยืนฟังอยู่ข้างเวทีดวงตาเธอคลอด้วยความซาบซึ้งเมื่อบทเพลงดำเนินไปจนจบลานแสดงเงียบงันชั่วขณะก่อนจะระเบิดเสียงปรบมือดังสนั่นทั่วทั้งลานบางคนถึงกับลุกขึ้นยืนเพื่อแสดงความชื่นชมมะปรางเดินขึ้นมาบนเวทีเธอยิ้มและกอดพิมพ์แน่นเสียงปรบมือยังคงดังอยู่รอบตัวพี่พิมพ์หนูจะจำค่ำคืนนี้ไว้ตลอดไปมะปรางกระซิบเบาๆพิมพ์หัวเราะเบาๆก่อนจะพูดแซวแปลว่าทุกครั้งที่พี่เขียนเพลงมะปรางต้องทำลาเต้ฟรีให้พี่ด้วยล่ะมะปรางหัวเราะเสียงใสเสียงหัวเราะนั้นทำให้หัวใจของพิมพ์รู้สึกเหมือนได้กลับบ้านหลังจบงานพิมพ์และมะปรางเดินจับมือกันกลับคาเฟ่เสียงเพลงจากงานยังแว่วอยู่ไกลๆเหมือนทำนองที่ไม่มีวันหายไปพิมพ์หยุดเดินแล้วมองหน้ามะปรางด้วยรอยยิ้มขอบคุณนะที่ทำให้พี่เชื่อว่าเสียงเพลงของเรายังมีความหมายมะปรางยิ้มกว้างก่อนจะพูดขอบคุณที่ให้หนูได้อยู่ในเพลงของพี่
เช้าวันใหม่ที่คาเฟ่บ้านมะปรางกลิ่นหอมของกาแฟคละเคล้ากับกลิ่นดอกไม้จากแจกันเล็กๆที่วางประดับบนโต๊ะเสียงใบไม้ไหวจากต้นไม้หน้าร้านคลอไปกับเสียงเพลงบรรเลงเบาๆในร้านพิมพ์นั่งอยู่ที่โต๊ะมุมเดิมมือเธอถือแก้วลาเต้อุ่นๆแต่สายตากลับมองออกไปนอกหน้าต่างราวกับกำลังคิดอะไรบางอย่างมะปรางเดินออกมาจากเคาน์เตอร์พร้อมจานขนมปังปิ้งเธอวางมันลงตรงหน้าพิมพ์ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงพี่พิมพ์วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะพิมพ์เงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆก่อนจะตอบแต่มะปรางนี่แหละทำให้ร้านนี้สดใสกว่าท้องฟ้าอีกมะปรางหัวเราะเบาๆพลางนั่งลงข้างๆพี่เริ่มชมเก่งขึ้นแล้วนะคะพิมพ์หัวเราะเบาๆแต่ในใจยังคงรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างที่เธอกำลังจะพูดพิมพ์วางแก้วลงก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่แฝงความอ่อนโยนมะปรางพี่มีเรื่องอยากจะคุยด้วยมะปรางชะงักเล็กน้อยแต่ยังส่งยิ้มเพื่อให้พิมพ์สบายใจมีอะไรหรือคะพิมพ์สูดลมหายใจลึกก่อนจะพูดชัดเจนที่ผ่านมาพี่ไม่เคยกล้ารับความรักจากใครจริงๆเพราะพี่กลัวว่ามันจะจบแบบเดิมแต่วันนี้พี่อยากจะขอโอกาสให้ตัวเองได้ลองรักอย่างเต็มใจพี่อยากขอคบกับมะปรางอย่างเป็นทางการมะปรางนิ่งไปดวงตาของเธอคลอด้วยน้ำตาแห่งความดีใจเธอยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะพูดเสียงสั่นเล็กน้อยพี่พิมพ์พูดจริงหรือคะพิมพ์พยักหน้าก่อนจะจับมือของมะปรางไว้แน่นจริงสิพี่อยากให้มะปรางรู้ว่าพี่ไม่ได้แค่ขอบคุณแต่พี่เลือกที่จะก้าวไปด้วยกันจริงๆมะปรางหัวเราะทั้งน้ำตาก่อนจะพูดแซวเบาๆงั้นต่อจากนี้หนูต้องเตรียมทำขนมให้พี่พิมพ์เพิ่มใช่ไหมคะพิมพ์หัวเราะเสียงดังก่อนจะตอบแล้วพี่ต้องเขียนเพลงให้มะปรางอีกกี่เพลงถึงจะพอใจละทั้งคู่หัวเราะพร้อมกันเสียงหัวเราะนั้นอบอุ่นจนเหมือนเป็นเสียงเพลงที่บรรเลงในร้านเล็กๆแห่งนี้หลังจากนั้นพิมพ์และมะปรางใช้เวลาช่วงเช้าร่วมกันอย่างเรียบง่ายเหมือนทุกวันแต่ความรู้สึกในใจเปลี่ยนไปความกลัวและความไม่แน่นอนหายไปกลายเป็นความมั่นคงและการยอมรับมะปรางยืนอยู่หน้าร้านจัดแจกันดอกไม้ที่ลูกค้าคนหนึ่งเพิ่งนำมาให้พิมพ์เดินเข้ามาช่วยเธอทั้งสองยืนข้างกันดวงตาที่มองกันเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นจากนี้ไปเราจะก้าวไปด้วยกันไม่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่เราไปด้วยกันก็พอพิมพ์กระซิบมะปรางยิ้มพลางจับมือพิมพ์ไว้แน่นใช่ค่ะแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันก็เป็นวันพิเศษแล้วเช้าวันใหม่ในเมืองเล็กๆเสียงนกร้องแผ่วเบาเคล้ากับกลิ่นดอกไม้ที่ลอยมาตามสายลมแสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านกระจกหน้าร้านคาเฟ่เล็กๆที่มีป้ายไม้เขียนด้วยลายมือว่าบ้านมะปรางพิมพ์ภายในร้านเต็มไปด้วยความอบอุ่นเฟอร์นิเจอร์ไม้เรียบง่ายแจกันดอกไม้สีขาววางเรียงอยู่บนโต๊ะทุกมุมเสียงเพลงอะคูสติกเบาๆคลอไปทั่วร้านมะปรางเดินถือถาดกาแฟพร้อมรอยยิ้มสดใสเธอทักทายลูกค้าประจำด้วยเสียงใสลาเต้ร้อนมาแล้วค่ะพี่แดงและขนมปังปิ้งอบใหม่หอมๆนะคะพิมพ์ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ช่วยชงกาแฟพร้อมเสียงหัวเราะที่ดังขึ้นเมื่อเธอทำฟองนมล้นแก้วมะปรางหันมาสายหน้าพลางหัวเราะพี่พิมพ์คะถ้าหนูทำหกแบบนี้ต้องโดนบ่นแล้วนะคะพิมพ์ยักไหล่แล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงขี้เล่นก็เธอเก่งกว่าเรานี่นาถึงต้องแบ่งหน้าที่ให้เธอทำส่วนที่ยากเสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วร้านลูกค้าหลายคนยิ้มไปกับบรรยากาศของความเป็นกันเองในคาเฟ่ด้านหลังร้านคาเฟ่มีห้องกระจกเล็กๆที่ถูกดัดแปลงเป็นสตูดิโอเพลงพิมพ์ติดป้ายเล็กๆไว้ว่าห้องแห่งเสียงหัวใจที่นี่เป็นที่พิมพ์
และมะปรางใช้บันทึกเสียงเพลงและซ้อมดนตรีในวันที่ร้านเงียบสงบวันไหนที่ไม่มีลูกค้ามากนักพิมพ์จะหยิบกีตาร์มานั่งเล่นเพลงโปรดมะปรางมักจะนั่งฟังพร้อมกาแฟแก้วโปรดในมือพี่พิมพ์เราแต่งเพลงใหม่กันดีไหมคะมะปรางเอ่ยขึ้นพลางสบตาเธอด้วยแววตาเป็นประกายได้สิแต่ครั้งนี้เธอต้องเป็นคนเริ่มก่อนนะพิมพ์ยิ้มและส่งกีตาร์ให้มะปรางรับกีตาร์มาดีดทำนองง่ายๆก่อนจะทำนองเบาๆเสียงหัวใจของพวกเธอประสานกันราวกับบทเพลงที่เขียนขึ้นด้วยความรักและความฝันหลังจากช่วงเช้าอันแสนวุ่นวายผ่านไปร้านเริ่มเงียบลงพิมพ์และมะปรางนั่งพักที่ม้านั่งไม้หน้าร้านลมเย็นพัดโชยมากับกลิ่นดอกไม้ในสวนบางทีเราก็ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าชีวิตจะสงบสุขแบบนี้พิมพ์พูดพลางยิ้มมองรอบตัวมะปรางเอนหัวพิงไหล่พิมพ์แล้วเอ่ยเสียงนุ่มหนูว่าความสุขอยู่ที่เรายอมรับมันในสิ่งที่เรียบง่ายไม่ใช่เพราะชีวิตเราสมบูรณ์แบบหรอกนะคะแต่เพราะเรามีกันและกันพิมพ์พยักหน้าและจับมือมะปรางไว้แน่นใช่ชีวิตไม่ต้องยิ่งใหญ่แค่มีเธออยู่ตรงนี้มันก็มากพอแล้วช่วงเย็นของวันนั้นเพื่อนนักดนตรีแวะมาที่ร้านบางคนหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นเพลงสนุกท่ามกลางเสียงหัวเราะและบรรยากาศของความเป็นกันเองพิมพ์หยิบกีตาร์อีกตัวขึ้นมาแจมกับทุกคนเสียงเพลงและเสียงหัวเราะดังออกมาจากร้านเล็กๆแห่งนี้ราวกับบทเพลงที่ไม่มีวันจบมะปรางยืนฟังอยู่ข้างๆมองพิมพ์ที่กำลังร้องเพลงด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขเธอรู้ดีว่าทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในวันนี้คือสิ่งที่เธอฝันถึงมาตลอดเช้าวันอาทิตย์ในเมืองเล็กๆลมเย็นพัดใบไม้ปลิวไหวเป็นระลอกแสงแดดยามเช้าทาบทับถนนเล็กๆที่ทอดยาวไปยังคาเฟ่บ้านมะปรางพิมพ์วันนี้บรรยากาศในร้านคึกคักกว่าปกติเพราะเป็นวันที่ทั้งพิมพ์และมะปรางตัดสินใจชวนครอบครัวมาทานอาหารเช้าด้วยกันเสียงกระดิ่งดังขึ้นเบาๆเมื่อประตูร้านถูกเปิดออกแม่เล็กเดินเข้ามาพร้อมกับพ่อของมะปรางทั้งสองแต่งตัวเรียบง่ายแต่ดูอบอุ่นทันทีที่เห็นลูกสาวยืนยิ้มรอต้อนรับอยู่กลางร้านแม่เล็กเผลอยิ้มตามโดยไม่รู้ตัวฝั่งหนึ่งของร้านครอบครัวของพิมพ์ก็กำลังเดินเข้ามาเช่นกันพิมพ์ยกมือไหว้พ่อและแม่ของเธอด้วยความเคารพก่อนจะพาทุกคนไปนั่งโต๊ะยาวที่ตกแต่งด้วยแจกันดอกไม้เล็กๆทุกคนบนโต๊ะนั่งลงอย่างเงียบงันความเกรงเล็กๆปกคลุมบรรยากาศแต่เสียงของมะปรางกลับทำให้ความอึดอัดคลี่คลายแม่ขนูทำข้าวต้มหมูสูตรโปรดของแม่เลยนะคะแม่เล็กมองลูกสาวด้วยรอยยิ้มบางก่อนจะพยักหน้าแม่ยังจำได้ว่าหนูทำให้แม่กินครั้งแรกตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นทำให้บรรยากาศเริ่มอบอุ่นมากขึ้นหลังจากที่ทุกคนทานอาหารเสร็จแม่เล็กวางช้อนลงช้าๆก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่จริงจังแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนแม่เคยกลัวนะมะปรางกลัวว่าชีวิตของหนูจะลำบากเพราะแม่เคยเชื่อว่าความรักของผู้หญิงสองคนจะถูกสังคมกีดกันทุกคนเงียบลงฟังแม่เล็กด้วยความตั้งใจแต่วันนี้แม่รู้แล้วว่าแม่คิดผิดแม่เล็กยิ้มบางดวงตาของเธอฉายแววอบอุ่นแม่เห็นความสุขของหนูแม่เห็นว่าพี่พิมพ์ดูแลหนูดีแค่ไหนแม่ยอมรับแล้วว่าความรักของพวกหนูไม่ใช่เรื่องผิดน้ำตาของมะปรางเริ่มคลอเธอยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะเอื้อมมือไปกุมมือแม่ขอบคุณนะคะแม่หนูรอวันนี้มานานมากพ่อของมะปรางที่เงียบมาตลอดยกแก้วกาแฟขึ้นดื่มก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่ชัดเจนพ่อไม่ค่อยพูดแต่พ่ออยากให้หนูรู้ว่าพ่อภูมิใจในลูกสาวของพ่อเสมอมะปรางรีบเดินไปกอดพ่อแน่นเสียงหัวใจของเธอเต้นด้วยความโล่งใจและความสุข
แม่ของพิมพ์ยิ้มและมองลูกสาวด้วยความรักแม่เองก็เคยเป็นห่วงเหมือนกันแต่แม่ดีใจที่เห็นว่าลูกของแม่ได้เจอคนที่ทำให้ยิ้มได้อีกครั้งพ่อของพิมพ์พูดเสริมด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนการที่ลูกเลือกเส้นทางนี้ทำให้พ่อรู้ว่าความรักมันสวยงามในทุกรูปแบบถ้ามันทำให้ลูกมีความสุขพ่อก็ยอมรับได้พิมพ์ยิ้มกว้างดวงตาคลอด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้งเธอกุมมือพ่อแม่ไว้แล้วเบาๆขอบคุณนะคะที่เชื่อในตัวหนูหลังจากบทสนทนาเปิดใจผ่านไปบรรยากาศของร้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มทุกคนพูดคุยกันเหมือนวันวานที่ไม่เคยมีรอยร้าวใดๆพิมพ์หันไปมองมะปรางที่กำลังหัวเราะขณะคุยกับแม่เธอรู้สึกว่าโลกของเธอสมบูรณ์แบบขึ้นกว่าเดิมเพราะครอบครัวทั้งสองฝั่งไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ยอมรับแต่พวกเขาคือกำลังใจสำคัญในเส้นทางชีวิตของพวกเธอในวันนั้นคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟอีกต่อไปแต่มันคือบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจพิมพ์และมะปรางก้าวผ่านทุกบททดสอบจนได้พบกับความสุขที่เรียบง่ายแต่ล้ำค่าความสุขที่มาจากการยอมรับตัวเองและการได้รับการยอมรับจากคนที่รักเสียงหัวเราะของทั้งสองครอบครัวประสานกันราวกับทำนองเพลงที่ไพเราะที่สุดในชีวิตของพิมพ์และมะปรางบทเพลงแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆแต่มีความเข้าใจเป็นพื้นฐานของทุกอย่างและจากวันนั้นเป็นต้นไปเส้นทางของพวกเธอถูกโอบล้อมด้วยความอบอุ่นของคำว่าครอบครัวแสงแดดในยามเช้าทาบทับหน้าร้านคาเฟ่บ้านมะปรางพิมพ์เสียงนกร้องและกลิ่นหอมของกาแฟอุ่นๆลอยฟุ้งไปทั่วร้านวันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งที่เงียบสงบแต่บรรยากาศภายในร้านกลับมีความคึกคักแปลกๆพิมพ์ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์พร้อมแก้วกาแฟในมือเสียงโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ใกล้ๆดังขึ้นไม่หยุดมะปรางเดินเข้ามาหยิบโทรศัพท์ขึ้นพร้อมรอยยิ้มตื่นเต้นพี่พิมพ์มีข้อความเข้ามาเต็มเลยค่ะพิมพ์ขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะหยิบโทรศัพท์มาเปิดดูหน้าจอแสดงการแจ้งเตือนจากโซเชียลมีเดียที่มีข้อความใหม่เข้ามาเป็นร้อยข้อความในเวลาไม่กี่นาทีเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพิมพ์พึมพำมะปรางชะโงกหน้าดูด้วยความอยากรู้อยากเห็นและสายตาของเธอเป็นประกายเมื่อเห็นโพสต์ที่มีคนแชร์ไปมากมายโพสต์ต้นทางเป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกช่วงที่พิมพ์ร้องเพลงเธอคือเหตุผลที่ฉันยิ้มบนเวทีในคืนเทศกาลเสียงของเธอนุ่มลึกและเต็มไปด้วยความรู้สึกจริงใจถูกแชร์ต่อโดยผู้ฟังหลายคนพร้อมแคปชั่นที่อบอุ่นเช่นเพลงนี้ทำให้เรารู้ว่าเราสมควรได้รับความรักน้ำตาไหลตอนฟังเหมือนเสียงเพลงกอดใจเราไว้ยอดไลค์และคอมเมนต์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลายคนบอกว่าเพลงของพิมพ์ช่วยปลอบโยนพวกเขาในวันที่รู้สึกอ่อนแอพิมพ์วางโทรศัพท์ลงมองหน้ามะปรางที่ยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจเธอถอนหายใจลึกก่อนจะพูดเราไม่เคยคิดเลยนะว่าเพลงของเราจะได้รับความนิยมแบบนี้มะปรางเดินเข้ามาใกล้และจับมือพิมพ์ไว้แน่นพี่พิมพ์คะเพลงของพี่ไม่ใช่แค่ทำนองและคำร้องแต่เป็นเสียงหัวใจของพี่คนฟังถึงสัมผัสได้และรู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่ข้างๆเสียงกระดิ่งประตูดังขึ้นเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านใบหน้าเธอยิ้มแย้มแต่ดวงตายังแดงช้ำเหมือนเพิ่งร้องไห้หนูขอลาเต้เย็นค่ะเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยพิมพ์ยิ้มและพยักหน้าก่อนจะเริ่มชงเครื่องดื่มมะปรางเดินมานั่งคุยกับเด็กสาวที่ดูเหมือนจะเก็บอะไรไว้ในใจหนูโอเคไหมคะเด็กสาวพยักหน้าก่อนจะพูดเสียงแผ่วหนูฟังเพลงของพี่พิมพ์ค่ะหนูแค่รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวแล้ว
พิมพ์ที่ได้ยินบทสนทนาหันมาส่งยิ้มให้เด็กสาวคนนั้นทุกคนมีวันที่รู้สึกแย่แต่เราไม่ต้องเดินคนเดียวหรอกนะเพราะเราทุกคนต่างมีเพลงในใจที่ปลอบโยนตัวเองได้เสมอหลังจากเด็กสาวออกจากร้านไปมะปรางเดินกลับมาพร้อมรอยยิ้มปลื้มปริ่มเธอมองพิมพ์ด้วยความภาคภูมิใจพี่พิมพ์รู้ไหมคะการที่เพลงของพี่ดังไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดหรอกนะแต่การที่มันได้ช่วยใครสักคนให้รู้สึกเข้มแข็งขึ้นได้นั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริงพิมพ์พยักหน้ายิ้มกว้างก่อนจะตอบใช่และเธอก็คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรากล้าเขียนเพลงนั้นเสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์ยังคงดังขึ้นเป็นระยะแต่พิมพ์ไม่สนใจมากนักเพราะความสำเร็จที่เธอรู้สึกอยู่ในใจนั้นไม่ใช่ยอดไหลหรือจำนวนคนแชร์แต่เป็นความรู้สึกว่าเสียงเพลงของเธอได้เดินทางไปถึงหัวใจของใครสักคนและช่วยให้เขากล้าที่จะลุกขึ้นอีกครั้งในคาเฟ่เล็กๆแห่งนี้เสียงหัวเราะของพิมพ์และมะปรางยังคงดังขึ้นท่ามกลางแสงแดดยามสายชีวิตของพวกเธออาจไม่ได้ยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่นแต่สำหรับพวกเธอแล้วนี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการกล้าขอโอกาสให้กับตัวเองและเชื่อในความรักที่แท้จริงเสียงลมพัดเบาๆผ่านยอดไม้สูงในอุทยานแห่งหนึ่งที่เงียบสงบท้องฟ้าสีครามไร้เมฆเป็นสัญญาณบอกถึงวันที่อากาศแจ่มใสเสียงนกร้องแว่วอยู่ไกลๆกลิ่นดอกไม้ป่าและดินชื้นลอยฟุ้งในอากาศพิมพ์และมะปรางเดินจูงมือกันไปตามทางเดินเล็กๆที่ปกคลุมด้วยเงาไม้ใหญ่ความเงียบไม่ได้เป็นช่องว่างระหว่างกันแต่เป็นความสบายใจที่อบอวลอยู่รอบตัวการตัดสินใจออกเดินทางครั้งนี้เป็นความคิดของพิมพ์เธออยากพามะปรางมาเที่ยวพักผ่อนในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายทั้งสองเช่าบ้านไม้หลังเล็กริมลำธารที่โอบล้อมด้วยภูเขามะปรางหยุดยืนริมทางพลางหลับตาสูดอากาศลึกๆก่อนจะหันมาพูดด้วยรอยยิ้มพี่พิมพ์เราน่าจะมาพักที่นี่นานๆเลยนะคะพิมพ์หัวเราะเบาๆเธอนี่ฝันหวานเกินไปแล้วแต่เอาจริงๆเราก็คิดแบบนั้นเหมือนกันมะปรางยิ้มก่อนจะเดินไปหย่อนตัวนั่งบนโขดหินริมน้ำลำธารใสพิมพ์เดินตามมาและนั่งลงข้างๆเธอเสียงน้ำไหลเบาๆให้ความรู้สึกสงบใจมะปรางเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่ยังมีแววซุกซนพี่พิมพ์คะอีก5 ปีข้างหน้าพี่อยากเห็นตัวเองเป็นยังไงพิมพ์เงยหน้ามองท้องฟ้าคำถามนี้ทำให้เธอเพลอมยิ้มก่อนจะพูดช้าๆเราคิดว่าเราอยากมีชีวิตเรียบง่ายเปิดร้านกาแฟกับเธอเหมือนเดิมแต่เพิ่มห้องเล็กๆเป็นมุมจัดเวิร์กช็อปสอนเล่นกีตาร์และอาจจะมีสวนเล็กๆข้างหลังร้านมะปรางฟังด้วยแววตาเป็นประกายก่อนจะพูดเสียงนุ่มฟังดูเหมือนความฝันแต่ถ้าเป็นความฝันที่มีพี่อยู่ด้วยหนูอยากทำมันให้เป็นจริงนะคะพิมพ์ยิ้มกว้างก่อนจะหันไปสบตาเธอแล้วเธอล่ะอยากเห็นอนาคตแบบไหนมะปรางเอียงศีรษะมองพิมพ์ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นถ้าในอนาคตยังมีพี่อยู่เคียงข้างหนูไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้เลยค่ะพิมพ์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือไปจับมือมะปรางไว้แน่นความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วหัวใจของพวกเธอหลังจากนั่งอยู่ด้วยกันสักพักลมเย็นพัดพาใบไม้ไหวเบาๆมะปรางเอนศีรษะซบไหล่ของพิมพ์ขณะที่พิมพ์วางแก้มแต่ศีรษะของเธอเบาๆเสียงกระซิบของพิมพ์ดังแผ่วในสายลมเธอรู้ไหมเราไม่เคยคิดว่าเราจะกล้ารักใครได้มากขนาดนี้อีกครั้งมะปรางหลับตาแล้วเอ่ยตอบเบาๆ
พี่พิมพ์หนูเองก็ไม่เคยคิดว่าความรักจะทำให้หนูรู้สึกปลอดภัยขนาดนี้เหมือนกัน พิมพ์หันมามองใบหน้าของมะปรางริมฝีปากของพวกเธอใกล้กันจนแทบสัมผัสพิมพ์ค่อยๆประทับจูบเบาๆบนหน้าผากของมะปรางเป็นจูบที่อบอุ่นและอ่อนโยนเหมือนคำสัญญาโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆหลังจากเดินเล่นและพูดคุยกันจนเย็นทั้งสองคนกลับมาที่บ้านพักเล็กๆริมลำธารมะปรางเปิดไฟสีเหลืองนวลภายในบ้านทำให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้านหลังเล็กในฝันพิมพ์หยิบกีตาร์ขึ้นมาและนั่งลงตรงระเบียงมะปรางนั่งฟังอยู่ข้างๆเสียงกีตาร์บรรเลงทำนองเพลงที่พิมพ์เคยแต่งให้มะปรางเสียงน้ำในลำธารไหลแผ่วเป็นฉากหลังของเพลงรักที่บรรเลงในวันที่เรามีแค่กันและกันมันเพียงพอแล้วพิมพ์ร้องท่อนสุดท้ายด้วยเสียงแผ่วเบามะปรางยิ้มและปรบมือเบาๆก่อนจะพูดจากนี้ไปไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงหนูจะเดินไปกับพี่ทุกก้าวเลยนะคะพิมพ์หันมาสบตาเธอแววตาเต็มไปด้วยความรักและความเชื่อมั่นแล้วเราจะทำให้ทุกวันที่มีเธอเป็นวันที่ดีที่สุดตลอดไปท่ามกลางแสงดาวนับล้านดวงบนท้องฟ้าและเสียงลมที่พัดไหวความรักของพิมพ์และมะปรางไม่ได้ต้องการสิ่งใดมากกว่าการได้อยู่เคียงข้างกันความฝันของพวกเธอไม่ใช่ความฝันอันไกลโพ้นแต่คือความเรียบง่ายที่เติมเต็มชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบเสียงหัวเราะและบทเพลงที่ประสานกันยังคงดังก้องไปในคืนที่เงียบสงบราวกับยืนยันว่าความรักที่แท้จริงคือการที่เราได้เลือกอยู่กับคนที่ทำให้ทุกวันของเราลงตัวอย่างที่หัวใจต้องการคืนเงียบสงบที่มีแสงดาวระยิบระยับเหมือนฝันเสียงลำธารไหลสะท้อนความนิ่งสงบของธรรมชาติลมเย็นพัดเอากลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่ามาแต่จมูกภายในบ้านพักไม้หลังเล็กที่อบอุ่นไฟสีเหลืองนวลส่องแสงรอบห้องมะปรางและพิมพ์นั่งอยู่บนพรมข้างกองไฟเล็กๆที่พวกเธอจุดไว้เพื่อไล่ความเย็นเสียงฟืนแตกเปรี้ยเบาๆคล้ายกับเสียงหัวใจที่เต้นแผ่วในความเงียบมะปรางเอนกายพิงไหล่พิมพ์ดวงตาของเธอสะท้อนแสงไฟเล็กๆแต่อบอุ่นราวกับแสงดาวพิมพ์หันไปมองใบหน้าของมะปรางที่อยู่ใกล้แค่ลมหายใจพี่พิมพ์มะปรางเสียงแผ่วราวกับไม่แน่ใจว่าคำพูดของเธอจำเป็นหรือไม่พิมพ์ใช้ปลายนิ้วเกลี่ยเส้นผมของมะปรางเบาๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มไม่ต้องพูดอะไรหรอกแค่อยู่ตรงนี้ก็พอแล้วมะปรางเงยหน้าขึ้นดวงตาเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายเป็นคำพูดพิมพ์ค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้กลิ่นหอมอ่อนๆของมะปรางลอยมากระทบปลายจมูกสัมผัสแผ่วเบาของจมูกที่ชนกันเบาๆก่อนที่ริมฝีปากจะประทับกันช้าๆจูบนั้นไม่ใช่เพียงการแสดงความรักแต่เป็นการยืนยันถึงสิ่งที่ไม่มีวันต้องเอ่ยออกมาความเชื่อใจและความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันราวกับสัญญาที่ไร้คำพูดมะปรางค่อยๆหลับตาความอบอุ่นจากสัมผัสของพิมพ์ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงแต่กลับรู้สึกสงบและปลอดภัยพิมพ์เลื่อนมือไปประคองใบหน้าของมะปรางราวกับต้องการบอกเธอว่าความรักนี้จะไม่ปล่อยให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวมะปรางค่อยๆลืมตาทั้งสองสบตากันในระยะที่ไม่มีระยะห่างพิมพ์ยิ้มบางๆก่อนจะกระซิบเราจะอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยกันเสมอมะปรางยิ้มตอบก่อนจะจับมือพิมพ์ไว้แน่นพี่ไม่ต้องสัญญาหรอกค่ะเพราะแค่พี่มองหนูแบบนี้หนูก็รู้แล้วว่าเราจะเดินไปด้วยกันพิมพ์ก้มหน้าลงสัมผัสจูบที่หน้าผากของมะปรางอีกครั้งก่อนที่เธอจะดึงมะปรางเข้ามากอดแน่นเสียงลมหายใจของทั้งสองประสานกันในความเงียบงันเวลาผ่านไปช้าๆแต่ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความหมายพวกเธอนั่งกอดกันอยู่หน้ากองไฟที่ค่อยๆมอดลงแต่ในใจกลับรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่มีวันดับ
ความรักของพิมพ์และมะปรางไม่ต้องการคำมั่นสัญญาใดๆเพราะทุกการสัมผัสทุกแววตาและทุกครั้งที่อยู่เคียงข้างกันล้วนเป็นคำสัญญาที่ไม่มีวันถูกทำลายค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองในคาเฟ่บ้านมะปรางพิมพ์ท้องฟ้าสีเข้มถูกประดับด้วยดวงดาวนับพันแสงไฟประดับเล็กๆที่ห้อยอยู่รอบคาเฟ่ส่องแสงระยิบระยับเหมือนกลุ่มหิ่งห้อยผู้คนจากหมู่บ้านและเพื่อนๆต่างมาแสดงความยินดีในบรรยากาศที่อบอุ่นเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะและกลิ่นหอมของอาหารที่อบใหม่จากครัวเล็กๆฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณมะปรางเดินถือขนมไปเสิร์ฟให้เพื่อนๆด้วยรอยยิ้มสดใสขณะที่พิมพ์ยืนอยู่หลังเวทีเล็กๆจัดสายกีตาร์อย่างตั้งใจเสียงปรบมือดังขึ้นเมื่อพิมพ์เดินขึ้นเวทีดวงตาของเธอจับจ้องไปยังฝูงชนที่มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองแต่สายตาของเธอหยุดลงที่ใบหน้าของมะปรางที่ยืนมองอยู่ตรงหน้าเวทีด้วยแววตาเปี่ยมความหวังและความภาคภูมิใจพิมพ์ยิ้มก่อนจะพูดผ่านไมโครโฟนด้วยน้ำเสียงอบอุ่นคืนนี้เป็นคืนพิเศษไม่ใช่เพราะเราจะได้ร้องเพลงแต่เพราะเราได้ยืนยันว่าความฝันของเรากลายเป็นจริงด้วยความเชื่อมั่นและความรักขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างเราโดยเฉพาะเธอเสียงฮือฮาและเสียงปรบมือดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มจากผู้ฟังพิมพ์เริ่มดีดกีตาร์เสียงทำนองนุ่มลึกไหลผ่านลมเสียงดนตรีเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกก่อนที่เธอจะร้องเพลงใหม่ที่แต่งขึ้นจากหัวใจที่ความฝันดูเลือนลางมีใครบางคนจับมือฉันไว้เธอทำให้ฉันได้รู้ว่าความสุขแท้จริงไม่ต้องสมบูรณ์แบบเธอบอกฉันว่าไม่เป็นไรถ้าจะล้มบ้างชีวิตไม่ได้มีไว้ผสมบูรณ์แบบมีไว้เพื่อรักตัวเองให้เป็นเพราะเธอคือเหตุผลของทุกความหวังคือพลังในวันที่ใจอ่อนล้าไม่ต้องเป็นใครที่ใครต้องการแค่มีเธออยู่ข้างกันก็เพียงพอแล้วเสียงหัวใจที่เคยเงียบนั้นกลับเป็นกล้องเพราะเธออยู่ใกล้ทุกก้าวที่เดินแม้ต้องสะดุดไปแต่เธอทำให้รู้ว่าฉันไม่ต้องเดินคนเดียวเธอบอกฉันว่าไม่เป็นไรถ้าเส้นทางนั้นยาวไกลจะล้มอีกกี่ครั้งฉันจะลุกได้ไหมแค่มีเธอที่เข้าใจฉันเพราะเธอคือเหตุผลของทุกความหวังคือพลังในวันที่ใจอ่อนล้าไม่ต้องเป็นใครที่ใครต้องการแค่มีเธออยู่ข้างกันก็เพียงพอแล้วปล่อยให้น้ำตาไหลแล้วเดินต่อไปเพราะชีวิตคือบทเพลงที่มีท่วงทำนองของความหวังแม้เสียงเพลงจะจางหายแต่หัวใจเรายังร้องมันอยู่ทุกวันเพราะเธอคือเหตุผลของทุกความหวังคือพลังในวันที่ใจอ่อนล้าไม่ต้องเป็นใครที่ใครต้องการแค่มีเธออยู่ข้างกันก็เพียงพอแล้วขอบคุณที่เธอเป็นเหตุผลให้ฉันยิ้มและทำให้ฉันเชื่อว่าความสุขแท้จริงอยู่ในใจเราเอง
สียงของพิมพ์นุ่มลึกเสียงกีตาร์และคำร้องนั้นเหมือนบทกวีที่บอกเล่าชีวิตของเธอเสียงปรบมือดังแทรกในทุกท่อนของเพลงรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความซาบซึ้งปรากฏบนใบหน้าของทุกคนเมื่อเพลงจบลงพิมพ์วางกีตาร์ไว้บนขาตั้งก่อนจะเดินลงจากเวทีตรงไปหามะปรางท่ามกลางสายตาของทุกคนมะปรางยืนนิ่งราวกับรู้ว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นพิมพ์จับมือของมะปรางก่อนจะกระซิบเบาๆเธอทำให้ทุกความฝันของเรามีความหมายขอบคุณที่เป็นบ้านของเราเสมอมามะปรางยิ้มดวงตาคลอด้วยน้ำตาก่อนที่พิมพ์จะก้มลงประทับจูบแผ่วเบาบนริมฝีปากของเธอจูบที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรู้สึกจูบที่ไม่ต้องการคำมั่นใดๆนอกจากความรักที่จริงใจเสียงปรบมือและเสียงเฮดังขึ้นรอบตัวแต่สำหรับพิมพ์และมะปรางโลกทั้งใบเหมือนมีเพียงพวกเธอสองคนหลังจากค่ำคืนแห่งเสียงเพลงจบลงผู้คนเริ่มทยอยกลับไปแต่ภายในร้านยังคงอบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุขพิมพ์และมะปรางนั่งอยู่ด้วยกันบนระเบียงหน้าร้านแสงไฟเล็กๆยังคงส่องสว่างเหมือนดาวบนท้องฟ้ามะปรางเอนศีรษะพิงไหล่พิมพ์เธอหลับตาและสูดลมหายใจลึกหนูรู้สึกเหมือนความฝันเลยค่ะทุกอย่างมันดีเกินกว่าที่เคยคิดไว้พิมพ์จับมือของมะปรางไว้แน่นก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงมันไม่ใช่ความฝันหรอกมันคือความจริงที่เราสร้างมาด้วยกันชีวิตของพิมพ์และมะปรางไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่พวกเธอเลือกที่จะรักและยอมรับทุกความไม่สมบูรณ์นั้นพวกเธอเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปโดยไม่ปล่อยให้ความกลัวในอดีตฉุดรั้งเรื่องราวของพิมพ์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนที่เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรได้รับความรักคนที่เคยหลงทางในชีวิตได้กลับมามีความหวังและกล้าที่จะรักตัวเองในแบบที่เป็นเสียงลมพัดแผ่วผ่านต้นไม้เสียงหัวเราะและเสียงเพลงในคืนนั้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของผู้คนความรักของพิมพ์และมะปรางไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นความรักที่เติบโตมาจากการเรียนรู้การให้อภัยและการก้าวข้ามความเจ็บปวดท้ายที่สุดความรักที่แท้จริงไม่ใช่การหาคนที่ทำให้เราสมบูรณ์แต่คือการที่เรารักตัวเองได้และกล้าใช้หัวใจเพื่อรักใครสักคนอย่างซื่อสัตย์แสงไฟในร้านค่อยๆดับลงแต่ความรักของพวกเธอยังคงส่องแสงในใจของกันและกันและเป็นแสงสว่างที่นำพาผู้คนให้เชื่อมั่นว่าทุกคนสมควรได้รับความรักและมีความสุขได้ในแบบที่ตัวเองเป็นมีวันที่เคยล้มและอ่อนแอชีวิตเคยเงียบงันจนใจแทบพังแต่แล้วเธอเดินเข้ามาทำให้ฟ้าสดใสในใจฉันอีกครั้งทำไมต้องพูดอะไรแค่ยิ้มให้ฉันก็เพียง